มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะการแซนด์วิชสามัคคีร่วมบ้านเปิดศึกไล่อีฟเสกเผยแล้วถึงดราม่าเมียทะเลาะกันใครจะอยู่ใครจะไปปัญหาครอบครัวร็อกดังจะจบยังไงล่าสุดนี้เสกโลโซมาร่วมทำบุญที่ช่อง3กับหลวงพ่ออลงกฎที่ท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีโดยเสกได้ไลฟ์สดก่อนหน้านี้ร้องเพลง2ชั่วโมงได้เงินมา 1.3 แสนจึงนำเงินมาถวายร่วมทำบุญเพราะว่าตั้งใจทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุครั้งนี้เสกเดินทางมาพร้อมกับอีฟโดยได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่ากรณีของการวิภากรอดีตภรรยาทะเลาะกับอีฟภรรยาคนที่3มีการไล่อีฟให้ออกจากบ้านเพื่อการแล้วก็แซนด์วิชภรรยาคนที่2จะได้เข้ามาอยู่ฟ้องศาลขับไล่อีฟนั้นเสกบอกว่าตัวเองเป็นคนกลางไม่อยากพูดอะไรมากใครจะทำอะไรก็ปล่อยไปตัวเองอยากทำงานมากกว่ามัวสนใจเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำงานพอดีต้องให้เขาไปจัดการกันเองขณะที่อีฟเองกล่าวสั้นๆว่าตัวเองยังตามดูแลพี่เสกในทุกที่เป็นปกติขณะที่ล่าสุดนี้การแม่ใหญ่โพสต์ภาพแล้วก็คลิปแซนด์วิชแล้วก็น้องลีอองมาร่วมนอนที่บ้านแถมเผยคลิปน้องลอนดอนลูกสาวคนเล็กเล่นกับน้องลีอองลูกชายของแซนด์วิชสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นขณะที่แซนด์วิชเองก็ได้แชร์ไลฟ์การแถมช่วยการขายของช่วยกันทำมาหากินสุดสามัคคีรวมทั้งโพสต์ภาพน้องลีอองกับน้องลอนดอนน่ารักมากเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวสดถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ